ถ้าไม่มีจุดรุดเราก็ไม่ได้เล่นบอลไม่ได้เก่งบอลถ้าไม่มีจุดสุดก็ไม่มีใครมาสอนฟุตบอลพวกผมครับ ถึงจุดรุดจะไม่ใจคุณครูปาราแต่ผมก็คิดว่าจุดรุดเป็นคนที่เก่งที่สุดผมรักจุดรุดครับแล้วทำไมต้องใช้สนามข้างๆบ้านตัวเองเลยครับทำสนามบอลลงทุนเองเลยครับสนามของโรงเรียนมีทั้งฟุ้นพอตอนฤดูฝนก็เป็นโคลนบางรู้จักสิ่งนี้ไหมครับหนึ่งในนั้นคือโรงเรียนบ้านบาตุปูเต้ของบางครับท่านผู้การครับคือเขาเป็นชาวประมงและเขาก็เป็นนักฟุตบอลด้วยเราเลยเอาสองสิ่งนี้มาท้าทายเขาเกมประมาณนี้ครับท่านผู้การครับเราพาบางสุดออกเรือไปกลางทะเลให้บางสุดเลือกในจุดที่คลื่นเยอะๆหน่อยลักษณะคลื่นเห็นไหมครับมีคลื่นแบบคลื่นไม่นิ่งอะครับแล้วก็เลือกจุดที่เรือสายไปสายมามีลมเดาะบอลแน่แน่เราท้าเขาเดาะบอลบนเรือมันยากมากเพราะมันคือการเดาะบอลบนพื้นที่ที่เคลื่อนไหวฮะแล้วมันสายไม่บอกเราด้วยนะครับบางมันสายซ้ายสายขวาหน้าหลังไม่รู้เลยครับผมแล้วก็ลมในทะเลด้วยครับนี่แหละครับคือความตั้งใจลมพัดบอลด้วยถูกไหมคือมันมีปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้เยอะเลยแต่ผู้ชายคนนี้เป็นลูกชาวเลและมีหัวใจเป็นนักฟุตบอลเต็มตัวเราจึงจำเป็นต้องท้าเขาด้วยโจทย์นี้ชมต่อนะครับนี่ยากแล้วนี่ยากเนี่ยเขาซ้อมก่อนเรือมันโค้งอยู่โอ้ยากแล้วโอ้เบสิกดีมากโอ้เบสิกดีมากนะครับที่เขาบอกทีมงานคือว่าความฝันของเขาเนี่ยเขาอยากไปสุดทางด้านกีฬาฟุตบอลถ้าไม่ทำยางพาราเนี่ยเขาไปต่อแน่ครับแต่วันนี้ความฝันเขาไม่ได้ไปสุดในเส้นทางที่เขาเลือกเขาจึงพยายามส่งต่อความฝันให้เด็กๆเขาดอกแบบดอกดีเลยตั้งใจดอกให้มันเตี้ยดีมากนี่คือให้บังเข้าใจว่าความยากเป็นยังไงบังครับพี่ซุปเชื่อว่าบังไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อนไม่เคยเลยครับไม่เคยในชีวิตเรารักบอลมากไม่เคยคิดจะออกเรือแล้วเอาบอลมาเดาะใช่ครับผมทำไมไม่เคยคิดมาก่อนเพราะว่ามันไม่ใช่สถานที่ที่ต้องมาคนดีๆเขาไม่คิดกันบังคิดอย่างนี้ในใจนะใช่ครับคุณนายครับใช่ครับบางคิดแบบนี้แล้วบางก็ไม่กล้าพูดผมพูดแทนบางเลยและนี่ไม่ใช่โจทย์ของเรานะครับยังอีกโจทย์จริงๆเป็นแบบนี้ครับท่านผู้การครับเราท้าบางสุดเนี่ยให้เดาะบอลในขณะเดียวกันเนี่ยให้เอาเบ็ดเนี่ยไปวางไว้ข้างเรือสองข้างจริงข้างหนึ่งเป็นปลาสดอีกข้างหนึ่งเป็นเบ็ดล่อเหยื่อใกล้เคียงแล้วก็เดาะไปเรื่อยๆใช้เบ็ดเทียมฮะเดาะไปเรื่อยๆจนกว่าจะตกปลาได้โดยที่บอลห้ามหล่นเกมจะหยุดเมื่อบางสามารถตกปลาได้ถ้าตกปลายังไม่ได้ต้องเดาะบอลไปเรื่อยๆถ้าบอลหล่นก่อนถือว่าทำภารกิจไม่ผ่านเราให้โอกาสบางสุด3ครั้งโอเคในคำโจทย์นี้ท่านผู้การครับยากนี่เป็นโจทย์ที่แบบยากมากครับคือผมเข้าใจว่าเวลาบางเดาะเนี่ยบางต้องคอยมองซ้ายมองขวาเนี่ยกาบเรือข้างหนึ่งเป็นปลาใช่ครับอีกกาบหนึ่งเป็นเหยื่อใช่ครับผมเป็นเหยื่อเทียมใช่ครับนะครับมันจะต่างกันยังไงครับต่างกันครับเหยื่อเทียมถ้าเราปล่อยลงไปแล้วก็เรือวิ่งมันจะลงน้ำลึกลงไปที่น้ำลึกครับผมลงไปหน้าผิวดินครับ เหยื่อปลาจริงก็ล่อพวกปลาที่อยู่กลางน้ำปลาสากปลาอินทรีครับผมพูดง่ายๆคือว่าระยะเวลาในการเดาะบอลเนี่ยขึ้นกับว่าเมื่อไหร่ปลาจะมากินเบ็ดเชียร์บางสุดกันนะครับบางครับถ้าเด็กๆที่บ้านบาตุปูเตะดูรายการอยู่ครับผมอยากจะพูดอะไรกับเด็กๆตอนนี้ครับช่วยจะทำให้เต็มที่ครับเพื่ออุปกรณ์กีฬาของพวกนายครับสู้ๆครับโอกาส3ครั้งนะครับโอกาสครั้งที่1ครับถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มแล้วครับระหว่างที่เดาะเนี่ยบังต้องแอบคอยชำเลืองแต่ชำเลืองมากไม่ได้นะใช่ครับผมชำเลืองดูเบ็ดมากก็บอลก็จะเสียโฟกัสนะครับมันเป็นไปได้ยากมากดูความโครงของเรือสิครับใช่ครับทั้งคลื่นทั้งลมอ่ะ
เฮ้ย แล้วเวลาบังขยับตัวผมว่าเรือก็โครงด้วย ใช่ครับ แล้วต้องชำเลืองมองเบ็ดอีก ใช่ครับต้องชำเลืองมองเบ็ดต้องมีสมาธิกับฟุตบอลด้วย โอ้พาให้สวยครับ โอ้โห ได้มอง จิ เบ็ด ตใจทำด้วยอะไร เราจะสังเกตยังไงครับว่าปลากินเหยื่อแล้ว มันคันเบ็ดจะเป็นยังไงครับ ท่านเบ็ดจะกระตุก อ่า โน้มลงครับ แสดงว่าต้องแอบชำเลืองมอง ใช่ครั นะ บผม มองตั้งใจมองไม่ได้ครับ เพราะว่าจะเสียสมาธิกับฟุตบอล ครับ อันนั้นมันโค้งหรือเปล่าคะน่ะ อันนั้นมันเป็นเหยื่อที่ น้ำลึก ว่ายอยู่ในน้ำ น้ำลึก น้ำลึกครับผม ไปเรื่อยเลยครับ แล้วเรือไม่ได้อยู่กับที่นะครับ เรือก็ไปเรื่อยๆครับ แต่เราไปช้าหน่อยครับ เพราะว่าอยากให้เหยื่อมันเหมือนกับว่าปลาเคลื่อนที่ครับ ใช่ครับผม โอ้โหนี่เนาะนาน โอ้โห นี่หลาย ต่อ นาที นาน แล้ว ครับ นะโอ้โหบล็อกคอนโทรลดีมาก โอ้โอกาสครั้งแรกไม่ได้ครับ ไม่ได้ ทุกรอบครับกำลังใจให้บังเลยครับ โอ้โห แล้วนี่ก็นานแล้วนะน่ะ โอ้โห นี่คือดอกไปนานเลยครับ อืม บังครับพอครั้งแรกไม่ได้มันรู้สึกยังไงกับตัวเองมันยากไปไหมมันท้อไหม ท้อครับท้อมาก นึกในใจว่าจะยอมแพ้แล้ว คุยกับพี่อุ้ยเองครับ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเรามาถึงจุดนี้แล้วมีโอกาสจะได้อุปกรณ์กีฬาให้กับเด็กๆแล้ว เราต้องทำให้ถึงที่สุดครับ แล้วก็ลุกขึ้นสู้ต่อครับ โอ้โห บางครั้งอะไรที่เป็นกำลังใจ อืม ให้เราก้าวข้ามเนี่ย มันไม่ใช่เพื่อตัวเรานะแต่มันเพื่อเด็กที่เราอยากเห็นเขามีชีวิตที่ดีขึ้น ใช่ครับ นี่คือพลังใจของบางสุดนะครับ ครับ บางครับโอกาสเหลข2 ครั้ง ครับ โอกาสครั้งที่ 2 ครับ ยากอ่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปไปแล้วครับ ท่านผู้การครับโอกาสครั้งที่2เนี่ยครับเนื่องจากว่าบางดอกนานนะครับ เดี๋ยวเราจะมีบางช่วงที่ฟาสต์สปีดนะครับ เบสิกเขาดีมากครับ โอ้โห ดอดได้ไงวะ โอ้โหดอดดีมากอ่ะ นี่คือดอดดีมากนะ นี่คือแบบนิ่งมาก นิ่งมาก ชำเลืองมองเบ็ดด้วย ค่อยเดี๋ยวมองหน่อยๆเนาะ ใช่ เนี่ย โอ้โห นี่เราฟาสต์สปีด5 เท่านะครับ โอ้โห นานนะน่ะ นานมากอะ ทั้งคลื่นทั้งลมวันนั้นนะครับ จัดเต็มบังมากเลยครับ นี่คือแอบชำเลืองมองหน่อยๆนะครับ ครับ ไปต่อครับ โอ้ ฟาสต์สปีดอีก ปลาย 5 เท่าครับ ไม่กินอีกเหรอเนี่ย คือพอดอกครั้งที่2เนี่ยทีมงานบอกว่าบังแม่นยำมากขึ้นครับ คือเขาเริ่มชินครับบังหยุดแล้วครับ เฮ้ย บังเห็นอะไรบางอย่างนะครับ เห็นคันเบ็ดมันโน้มลงไป 2-3 ครั้งนะครับ ตอนแรก โอ้ ยังไม่มั่นใจครับ เนี่ย แล้วทำไมไม่ใช้เบ็ดนะฮะทำไมใช้มือ รอกเสียครับผม เพราะ โอ้ ปลามันตัวใหญ่ครับ ทั้งสุดมั่นใจไหมครับว่าได้ปลา มั่นใจครับ มันไม่ใช้เบ็ดครับวันนี้ โรคมันเสียครับ ปลาตัวใหญ่เกิน ลอกเสีย ครับผม โอ้นี่คือผู้สู้นะแล้วมันไม่บาดมือบังใช่ไหม มันบาดนิดหน่อยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ภารกิจ นี่คือคนพยายามจะมาช่วยบังนิดนึงนะ ครับ โอ้นี่ครับ เฮ้ย ปลาเก๋า นี่ปลาเก๋านี่ ครับผมปลาเก๋า คือทีมกล้องมาขอถ่ายดูว่าคือปลาอะไรครับ น่าถ้าช้ามันก็จะสะบัด ปลาเก๋าตัวใหญ่ด้วย โอ้โห ตัวใหญ่มาก ประมาณกิโลบัง ประมาณ 3 กิโลกว่า ปลาเก๋าครับ เย้ยอดเยี่ยมมากครับ ภารกิจสำเร็จครับ ท่านผู้การครับ โจทย์ที่ว่าเหลือเชื่อ แต่ผู้ชายคนนี้และหัวใจของเขาเหลือเชื่อกว่าครับบังสุดครับ ครับ ที่กลางเวทีเลยครับ ยอด ทั้งน้ำการครับทีมงานได้ทราบเรื่องราววิถีชีวิตของบัง เรามีความทึ่งมากแล้วก็เราตั้งใจ
อยากทำคอนเทนต์เรื่องนี้นะครับเพราะผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆ คนได้ส่งต่อความฝัน แล้วก็ปูทางให้กับเด็กๆ รุ่นหลังครับทั้ง3ท่านได้รู้จักกับบางสุดรู้สึกยังไงบ้างครับ บางคะในโลกนี้มันมีคนที่มีความฝัน แล้วมีเหตุที่ต้องทิ้งความฝันไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุอะไรก็ตาม แต่ทีเนี้ยวิธีที่เขาปฏิบัติต่อความฝันที่เขาจะต้องทิ้งมามันไม่เหมือนกัน บางคนเลือกที่ว่าเมื่อทำไม่ได้แล้วก็หันหลังให้เลยลืมมันไปซะแล้วก็บอกตัวเองว่าฉันต้องอยู่บนโลกความเป็นจริง บางคนดีขึ้นมาอีกนิดนึงใช้มันเป็นงานอดิเรกให้ตัวเองมีความสุขแต่มันจะมีคนพิเศษอีกประเภทหนึ่งที่หาเจอได้ยากมากเลยคือคนที่ในวันที่ทำของตัวเองไม่ได้แต่เลือกที่จะสารความฝันเนี้ยให้กับคนอื่นโหเพราะว่าอันนี้มันเป็นใจที่พิเศษมากๆเลยนะคะแล้วครูชื่นชมมากๆบางเลือกที่จะทำในสิ่งที่บางรักอยู่เหมือนเดิมยังสารความฝันของตัวเองแล้วมากไปกว่านั้นคืออยากทำให้คนอื่นไปถึงฝันโอ้โหอันนี้เนี่ยฮีโร่ตัวจริงและฮีโร่แบบนี้มีอยู่ในทุกมุมของประเทศแล้ววันนี้ครูขอบคุณรายการ Super 100 มากๆเลยที่ไปเจอบางแล้วมาให้พวกเราได้รับรู้ถึงความหวังนะความหวังของประเทศที่มีผู้ใหญ่ที่มีจิตใจที่งดงามแบบนี้ที่จะส่งมอบให้กับเด็กๆต่อไปนะคะครูขอเป็นกำลังใจให้บางได้พาทีมของบางพาเด็กๆของบางไปส่งถึงฝั่งฝันได้ใครที่ฟังดูตรงนี้อยู่ถ้าเขาเห็นหัวใจของบางครูเชื่อว่าทุกคนก็อยากจะสนับสนุนนะคะพวกเราทุกคนเป็นกำลังใจให้บางค่ะขอบคุณมากๆที่มาวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะท่านผู้การครับบางสุดมีความเชื่อว่ากีฬาสร้างอนาคตให้กับเด็กๆได้ครับที่มารายการวันนี้ครับบางมาขออุปกรณ์กีฬาแล้วก็งบประมาณที่ใช้ในการแข่งขันกีฬาครับนี่คือความฝันของบางสุดครับทั้ง3ท่านครับยังไงก็อยากจะเอาสิ่งนี้ไปให้กับเด็กๆที่รักฟุตบอลที่เกาะลิบงครับนี่คือส่วนหนึ่งที่พวกเรา3คนให้ผ่านครับบังครับผมบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของบังเรื่องราวความรักที่บังมีต่อกีฬาฟุตบอลและความฝันที่บังอยากร่วมสร้างให้กับเด็กๆที่โรงเรียนบ้านบาตุปูเตะให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านชื่นชมในบังมากนะครับและ King Power ยินดีมากที่จะมอบสิ่งนี้ให้กับบังและเด็กๆครับหันไปมองด้านนั้นครับเดินหน้า49ครับแล้วก็เอามือปิดตาไว้ก่อนครับทีมงานครับขอความฝันให้บางสุดจาก King Power ครับนี่แหละสำคัญเลยแหละนี่ของความฝันของเด็กๆเลยให้ลูกอ่ะสมควรได้บางครับหันมามองได้แล้วครับบางคงรู้จักทั้งหมดนี้นะครับนี่คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการสอนฟุตบอลเด็กๆครับเรามีอุปกรณ์กีฬาตรงนี้นะครับแล้วก็มีทุนสนับสนุนในการแข่งขันด้วยอีก 10,000 บาทนะครับรวมตรงนี้นะครับมอบให้บางจาก King Power 40,000 บาทจาก King Power ครับและยังมีลูกฟุตบอลจากโครงการ King Power Thai Power ให้บังไปส่งต่อให้เด็กๆในชุมชนที่เกาะลิบงและโรงเรียนบ้านบาตุปูเตะอีก100ลูกครับบังครับมีความพิเศษบางอย่างอยากส่งมอบให้กับบังผ่านจอนี้ครับคล้ายๆแบบพ่อคนหนึ่งที่คอยสอนให้กำลังใจเราทุกอย่างถึงเราจะเล่นไม่ดีแกก็คอยบอกว่าเอาใหม่ตั้งใจหน่อยเดี๋ยวมันก็ดีเองผมเคยมาซ้อมได้สักพักแล้วก็ไปเล่นเกมครับมาซ้อมสัก2 วันก็เล่นสัก2-3 เดือนครับทีนี้ก็เรามาซ้อมเราแกไม่เคยด่าเลยครับแกให้ไปตลอดให้โอกาสตลอดครับผมเป็นเด็กติดเกมจนมาถึงวันนี้ผมได้เลิกเล่นเกมมาแล้วแล้วก็เขาพยายามซ้อมผมให้หนักให้แน่นก็ตอนผมย้ายไปยุ่งกับยาเสพติดเลย
ก็ชวนผมมาเล่นฟุตบอลครับ ถึงที่ไม่ดีแกบอกเลยยิงบุหรี่อะแกบอกอย่าไปเล่นอย่าไปดู ช่วยสปอร์ตผมทุกอย่างแม้กระทั่งกินข้าว ผมป่วยไม่สบายก็เช็ดตัวให้ครับ ถ้าไม่มีจุดเราก็ไม่ได้เล่นบอลไม่ได้เก่งบอล ถ้าไม่มีจุดสุดก็ไม่มีใครมาสอนฟุตบอลพวกผมก็ครับ เวลาไปแข่งบอลที่น้ำยาเทียมผมรู้สึกสนุกมากครับที่ให้เป็นจุดเป็นโค้ชทีมของผมนะครับ ผมอยากจะบอกจุดดับผมรักจุดนะครับ ผมรักจุดสุดมากเลยครับ ผมรักจุดสุดด้วยครับบอกผมรักจุดสุดเหมือนปอเตครับ รักครับโอเคให้ทุกอย่างให้กับพวกเราได้มีทุกวันนี้ ถึงจุดจะไม่ใจคุณครูปลาแต่ผมก็คิดว่าจุดเป็นคนที่เก่งที่สุดผมรักจุดครับ นี่คือความรู้สึกในใจของเด็กๆที่มีต่อชูสุดของเขานะครับ บังครับที่บังเห็นอยู่ตรงนี้ครับคือความฝันที่รายการสามารถมอบให้บังได้นะครับรวมถึงการสื่อสารข้อความจากเด็กๆมาถึงบังโดยตรง แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างก็เกินความสามารถของรายการที่จะมอบให้กับบังได้อย่างที่บังก็คงจะเข้าใจนะครับพี่ซุปทราบว่าบังอยากได้อะไร ซึ่งนั่นก็คือความฝันที่บังอยากได้ เพราะบังมีความเชื่อว่าสนามฟุตบอลมันจะทำให้เด็กได้พัฒนาทักษะกีฬามากขึ้นนะครับพี่ซุปอยากถามบังว่าบังรู้จักสิ่งนี้ไหมครับนี่คือสนามฟุตบอลจากโครงการ100 สนามฟุตบอลสร้างพลังเยาวชนไทยสนามเนี่ยครับทาง King Power เขาตั้งใจสร้างทั่วประเทศครับ100 สนามนะครับเขาสร้างไปแล้ว88 สนามแต่ละสนามเนี่ยครับมูลค่าไม่ต่ำกว่า2 ล้านบาทตรงนี้เป็นความฝันที่รายการไม่สามารถมอบให้ชูสุดได้เพราะว่าตรงนี้มีคณะกรรมการกลั่นกรองแล้วก็เขาเดินทางไปพิจารณาความเหมาะสมในชุมชนนั้นๆว่ามีความเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนในการที่จะรับสนามฟุตบอลนี้นะครับสิ่งที่รายการทำได้นะครับเพียงแค่ส่งสารสำคัญบางอย่างถึงบังว่า King Power พิจารณาแล้วว่าชุมชนนี้มีความเหมาะสมที่จะได้รับสนามจากโครงการ100 สนามฟุตบอลสร้างพลังเยาวชนไทยหนึ่งในนั้นคือโรงเรียนบ้านบาตุปูเต้ของบังครับขอบคุณครับขอบคุณครับท่านกรรมการครับผมด้วยความสัตย์จริงนะครับสิ่งนี้ไม่เกี่ยวกับรายการเลยรายการไม่สามารถก้าวล่วงไปในเรื่องการตัดสินใดๆได้เลยเราทำหน้าที่แค่ส่งต่อข้อความนี้ถึงบังว่าสิ่งที่โรงเรียนของเขาชุมชนของเขาและตัวเขาเพียรพยายามทางผู้ใหญ่โครงการพิจารณาแล้วว่าเขาเหมาะสมที่จะได้รับสนามนี้นะครับแล้วก็มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากกับคนในชุมชนจะเป็นประโยชน์อย่างมากกับเด็กๆและเป็นประโยชน์อย่างมากกับอนาคตของประเทศไทยครับบังครับทำไมเราถึงอยากได้สนามฟุตบอลนี้ครับบังอธิบายหน่อยครับมันมีความหมายสำหรับเด็กๆในเกาะที่ลำบากเรื่องสนามครับผมและอีกอย่างหนึ่งถ้าได้มีสนามแบบนี้เขาก็จะมาอยู่ที่สนามและก็ได้ห่างไกลจากยาเสพติดห่างไกลจากรถจากการเล่นโทรศัพท์เล่นเกมแล้วก็หันมาเล่นกีฬามากขึ้นเพราะพวกเขาเคยบอกผมว่าถ้าที่เกาะมีสนามหญ้าเทียมพวกเขาจะมานอนอยู่ในสนามเลยครับเพราะพวกผมไม่เคยได้สัมผัสกับสนามสบายๆครับ
ครับผม บังครับ แล้วถ้าบังมีโอกาสพูดกับผู้ใหญ่ King Power ได้บังอยากจะพูดอะไรกับท่านเชิญได้เลยครับ ผมขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีจาก King Power ที่เมตตาช่วยเหลือเด็กๆแล้วก็ขอบคุณที่มอบสนามให้กับเกาะลิบงเพื่อใช้ในการฝึกซ้อมและผมจะทำให้สนามแห่งนี้เกิดประโยชน์มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้และผมจะดูแลมันให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ครับขอบคุณครับท่านผู้การครับช่วงเวลาที่เราอยู่กับผู้ชายคนนี้เราสัมผัสได้เลยว่าหัวใจของเขายิ่งใหญ่มากครับเป็นหัวใจของผู้ให้เป็นหัวใจของคนที่รักกีฬาและเขาต้องการส่งต่อโอกาสให้กับเด็กรุ่นหลังครับเราอยากให้มีคนแบบนี้ครับมากมายในประเทศของเราแล้วผมเชื่อว่ายังมีอยู่แต่เรายังหาไม่เจอแล้วก็ซูเปอร์เด็ดอาสาตามหามาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับและนี่คืออีกหนึ่งสุดยอดแรงบันดาลใจของเรานะครับอัจฉริยะเกินร้อยจากเกาะลิบงบางสุดครับครับขอบคุณมากที่มารายการนะครับขอบคุณครับท่านผู้การครับท่านผู้การลองนึกภาพสิครับว่าถ้าประเทศเรามี100 สนามฟุตบอลตรงนี้มันจะพาเด็กๆของเราไปสู่โอกาสอนาคตทางกีฬามากมายขนาดไหนนะครับตรงนี้ผมว่ามันคือยั่งยืนแล้วมันจับต้องได้ผมเข้าใจพี่หอยนะพี่หอยเมื่อกี้ผมกั้นเต็มที่เพราะว่าเรารู้มันมีประโยชน์เข้าใจมันมีความหมายสำหรับเขามากมันมีความหมายมากมันมีความหมายมากหลังจบรายการทาง King Power ได้เข้ามาดำเนินการสร้างสนามในโครงการ100 สนามฟุตบอลสร้างพลังเยาวชนไทยให้กับโรงเรียนบ้านบาตูกูเตะเป็นที่เรียบร้อยและสนามแห่งนี้ก็ได้เปิดใช้อย่างเป็นทางการแล้วครับในนามของบริษัท King Power ผมขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาร่วมในพิธีมอบสนามฟุตบอลย่าเทียมโครงการ100 สนามฟุตบอลสร้างพลังเยาวชนไทยโดยสนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านบาตูกูเตะแห่งนี้เป็นสนามฟุตบอลย่าเทียมแห่งที่ 89 และเป็นสนามแห่งที่ 3 ของโครงการที่ถูกสร้างบนเกาะขอให้ทุกท่านช่วยกันดูแลรักษาเสมือนเป็นสมบัติของท่านเพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนต่อไปขอบคุณครับโอ้โหทดสอบพังพวกเราแล้วเนี่ยโยนมาไม่มีอะไรบาตูรูเตะสวนกลับเวลาเหลือไม่มากแล้วครับผมจะเอาก็เชื่อว่าน่าจะได้ความสนุกสนานนะครับจากการแข่งขันฟุตบอลนะครับแล้วก็วันนี้สนามหญ้าเทียมของ King Power นะครับที่มามอบให้กับคนในจังหวัดตรังในครั้งนี้มันยิ่งใหญ่มากครับมันเหมือนที่ผมฝันไว้เลยครับว่าอยากมีสนามไว้ฝึกซ้อมเด็กๆและให้ชาวบ้านได้ออกกำลังกายสถานีผมก็ขอบคุณ King Power จริงๆครับขอบคุณมากๆครับที่ให้โอกาสถ้าไม่มี King Power นี่เด็กๆคงจะเล่นสนามโคลนสนามทรายไปตลอดครับขอบคุณ King Power โดยบางสุดก็ได้นำความฝันที่ได้รับไปฝึกซ้อมให้กับเด็กๆตามที่เขาตั้งใจหวังว่าในอนาคตจะมีเด็กจากเกาะลิบงก้าวขึ้นไปติดทีมชาติและได้ทำตามความฝันของบางสุดจนสำเร็จทุกคนมีอะไรในใจสุขทุกข์กันไปแล้วแต่สุขใจยังมีปะปนที่ผิดหวังเราทนสู้ไปหันมามองคนอื่นอาจทุกข์หรือทนกว่าเราหนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคนต่อไปท่านผู้
านผู้การครับงานสุดท้ายของเราในโอกาสฉลอง จ้ะ 33 ปีซุปเปอร์จิ๋วกับซุปเปอร์เทนรันครับเราจะวิ่งกันที่สวนรถไฟนะครับวันที่ 21 มกราคมนี้นะครับจะเปิดให้จองบัตรนะครับหรือว่าจำหน่ายพิบเนี่ยวันที่ 2 ธันวาคมครับท่านผู้การครับอยากจะอธิบายว่าพิบเนี่ยก็คือค่าสมัครในการวิ่ง ค่ะ เราตั้งไว้ที่ราคา 1,000 บาท แต่ 1,000 บาทเนี่ยทำบุญ 100%มอบให้กับกสศกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา และคำถามว่าท่านสมัครวิ่งกับเราแล้วได้อะไรบ้าง นี่แหละ ได้เสื้อ 1 ตัวนะครับ เสื้อกับบิ๊บจะส่งให้ถึงบ้านเลยครับ ค่าใช้จ่ายในการส่งเนี่ยซุปเปอร์จิ๋วดูแลให้ จัดให้เอง ไปที่วันงานนะครับ จะได้รับกระเป๋า1 ใบกระเป๋า1 ใบ วิ่งเข้าเส้นชัยทุกคนได้รับเหรียญครับเหรียญ นี่นะเหรียญนี่นะ นี่โอ้โหเหรียญนี่น้ำหนักดีมาก เหรียญลงทุนจังเลยอะคุณ ตั้งใจทำเลย ทุกคนช่วยได้ถ้าเกิดมาวิ่งไม่ได้ โอนมาช่วยก็ได้ ทั้งหมดนี้ก็ ไม่หักค่าใช้จ่าย ไม่หักค่าใช้จ่าย ไม่หักค่าใช้จ่ายเลย เอาไปลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่าเลยนะคะ ค่าสมัครเนี่ย ลดหย่อน 2 เท่า สนใจนะครับ ไปดูรายละเอียดได้ที่แฟนเพจของเรานะครับซุปเปอร์เทนซุปเปอร์จิ๋วนะครับต้องรีบ ต้องรีบนะ ต้องรีบนะครับต้องรีบนะครับท่านผู้การครับ เวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมีฟุตเทจเยอะมาก ขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการ เราก็ออกทางออนไลน์ครับ ทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok ซุปเปอร์จิ๋วออฟฟิเชียลของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับ เพราะจะได้มีเรื่องราวแปลก ๆ ได้ชมกันนะครับ แวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ ที่ TikTok ของเราครับซุปเปอร์จิ๋วออฟฟิเชียลครับ